ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีผู้คนต่างพูดถึงเสียงร้องไห้ของหญิงสาวในยามค่ำคืนผู้ที่เข้าไปภายในบ้านมักจะไม่กลับมาอีกเลยเท่าที่มีคนเหลืออยู่เล่าให้ฟังว่าใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนั้นจะถูกดึงดูดให้เข้าไปใกล้และเมื่อเข้าไปแล้วจะพบกับภาพของหญิงสาวที่นั่งอยู่ในมุมมืดร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียงของเธอมีมนต์ขลังทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเจ็บปวดในจิตใจหากคุณได้ยินเสียงนี้อย่าหันไปมองเพราะอาจจะมีอันตรายรออยู่ข้างหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปหรือเข้าไปฟังคลิปยาวได้ที่ช่องตำนานสยองขวัญ Horror Legends กันเลยนะจ๊ะ